ที่ฐานชายฝั่งตะวันออกซีลจากหน่วยสงครามพิเศษทางเรือของสหรัฐ U.S. Naval Special Warfare ดำเนินการฝึกยิงปืนเล็กสั้นคาร์ไบน์สไนเปอร์ไรเฟิลปืนพกและทำลายฉากขัดขวางด้วยวัตถุระเบิดเคียงข้างกับทหารหน่วยปฏิบัติการพิเศษกรีก Hellenic Special Operations ในระหว่างงานมหกรรมและการประชุมหน่วยปฏิบัติการพิเศษ Special Operations Forces Exhibition and Conference Orion 23 วันที่ 25 เมษายน 2023 กลุ่มดาวในพราน 2023 Orion 23 แสดงให้เห็นถึงผลงานความร่วมมือระหว่างกองบัญชาการปฏิบัติการพิเศษภาคพื้นยุโรปของสหรัฐและหน่วยรบพิเศษจากพันธมิตรองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือและประเทศพันธมิตร U.S. Special Operations Command Europe and Special Forces from North Atlantic Treaty Organization Ally and Partner Nations โดยการปลูกฝังความสามารถในการทำงานร่วมกันแบบพหุภาคีและเสริมสร้างเสถียรภาพระหว่างประเทศในสภาพแวดล้อมความมั่นคงที่พัฒนาอยู่ตลอดเวลาซีลจากหน่วยสงครามพิเศษทางเรือของสหรัฐดำเนินการฝึกการจัดชุดตรวจค้นและจับกุมเรือต้องสงสัย Visit Boat Search and Seizure เคียงข้างกับทหารหน่วยปฏิบัติการพิเศษกรีกและทหารหน่วยปฏิบัติการพิเศษไซปรัส Hellenic and Cypriot Special Operations Soldiers การฝึกร่วมของกองบัญชาการกองกำลังร่วมฝรั่งเศสครั้งสำคัญมีเป้าหมายเพื่อเสริมความพร้อมในการปฏิบัติการและมีทหารเข้าร่วม 12,000 นาย Atlas C1 Airbus A400M 2 เที่ยวบินเพื่อบรรจุ2กองร้อยกรมทหารปืนไรเฟิลกูร์คา Royal Gurkha Rifles และยุทธภัณฑ์ของพวกเขาเพื่อรวมเข้ากับกรมพลร่มที่ 8 นาวิกโยธินฝรั่งเศส The French Marine 8th Parachute Regiment สำหรับการฝึกทางยุทธวิธีและการรบผสมเหล่าทหารกว่า100 นายบินพร้อมบริพันธ์สนับสนุนจากตูลูสไปยังคาเทรสโดยที่เครื่องยนต์ทำงานอย่างรวดเร็วทำให้เห็นเครื่องบินขับไล่กองทหารภายใน90 วินาทีในเวลาเดียวกันเครื่องบิน Atlas จาก Armée de l'Air et de l'Espace กองทัพอากาศและอวกาศก็บินไปยังกองกำลังของฝรั่งเศสต่อจากนั้นฝูงบิน 47 Hercules C-130J ได้บินระยะไกลไปทางตอนใต้ของฝรั่งเศสทิ้งรถควอดไบค์และรถพ่วงจากอากาศยานลงสู่พื้นให้กับทหารจากกองพลโจมตีทางอากาศที่ 16 เครื่องบินลำนี้บินกลับอังกฤษโดยตรงโดยไม่ต้องลงจอดไปกลับเป็นระยะทางกว่า 1,000 กิโลเมตรการฝึกครั้งแรกเริ่มต้นขึ้นในปี 2021 Orion 23 เป็นการฝึกครั้งสำคัญสำหรับกองทัพฝรั่งเศสและเป็นโอกาสที่สมบูรณ์แบบสำหรับการฝึกรบร่วมผสมข้ามชาติในสถานการณ์ที่พัฒนาโดย NATO ซึ่งเป็นการฝึกตั้งแต่การวางแผนไปจนถึงการสู้รบในสงครามระดับสูงวางแผนให้สมจริงและทดสอบการฝึกครอบคลุมพื้นที่ทางภูมิศาสตร์ต่างๆรวมถึงขอบเขตต่างๆอวกาศไซเบอร์และการข่าวสาร Orion 23 จะประเมินการตอบสนองระหว่างรัฐบาลต่อวิกฤตอย่างเท่าเทียมกัน
นอกขอบเขตปฏิบัติการของกองทัพการฝึกครั้งนี้เป็นครั้งล่าสุดเพื่อแสดงให้เห็นว่ากองกำลังร่วมผสมจะปฏิบัติงานอย่างไรกองกำลังทหาร The Anglo-French อังกฤษและฝรั่งเศสดึงกองทัพของทั้งสองประเทศส่งกำลังเคลื่อนพลเข้าประจำการอย่างรวดเร็วเพื่อส่งกองกำลังที่สามารถดำเนินการและคงไว้ซึ่งปฏิบัติการเชิงรุกและการตั้งรับทั้งบนบกกลางอากาศและในทะเลย้อนกลับไปในปี 2021 การฝึกร่วมระยะ 3 ปีครั้งสำคัญของกองทัพฝรั่งเศส Orion 23 เปิดตัวในเดือนกุมภาพันธ์ 2023 เข้าสู่ช่วงที่ 4 และช่วงสุดท้ายตั้งแต่วันที่ 19 เมษายน ถึง 5 พฤษภาคม 2023 โดยจำลองการปฏิบัติการทางทหารขนาดใหญ่โดยมีกองกำลังจาก 14 ประเทศพันธมิตรเข้าร่วมการฝึก Orion 23 กลุ่มดาวนายพราน 23 แสดงถึงความปรารถนาที่จะส่งเสริมสร้างความพร้อมในการปฏิบัติการร่วมของกองทัพฝรั่งเศสและความสามารถในการตอบสนองต่อความขัดแย้งที่มีความรุนแรงสูงณขนาดนี้ระยะที่ 4 และขั้นสุดท้ายของการฝึก Orion เข้าร่วมกับแนวร่วมข้ามชาติซึ่งฝรั่งเศสมีบทบาทในกรอบประเทศ Framework Nation เพื่อแก้ปัญหาการเมืองที่ยืดเยื้อและความขาดแคลนทางทหารในหมู่สมาชิกยุโรปของเนโตกลุ่มไตร Framework Nation นำโดยสหราชอาณาจักรเยอรมนีและอิตาลี Orion เผชิญหน้ากับศัตรูในจินตนาการที่มีกำลังเทียบเท่าโดยจำลองปฏิบัติการทางทหารขนาดใหญ่ที่มีความเข้มข้นสูงในทุกสภาพแวดล้อมทางบกทะเลอากาศอวกาศไซเบอร์สเปซและสนามการข่าวสารแม่เหล็กไฟฟ้าระยะเริ่มต้นจะดำเนินการโดยกองกำลังทางอากาศ Orion เพื่อสร้างความได้เปรียบเหนือศัตรูและสร้างอำนาจเหนือห้วงอากาศจากนั้นกำลังทางบกจะเข้าร่วมการรบเพื่อหยุดการรุกคืบของกองกำลังฆ่าศึกเมอร์คิวและปลดปล่อยภูมิภาคอาร์เลนเป็นเวลา 19 วันบุคลากรทางทหาร 12,000 นายรวมถึงพันธมิตร 1,700 นายจะเข้าประจำการด้วยยานพาหนะทางยุทธวิธี 2,600 คันและเฮลิคอปเตอร์อีก 40 ลำเหนือเขตปฏิบัติการทางบกระหว่างเบซองซงและอาเมียงครอบคลุม 400 คูณ 250 กิโลเมตรมีการบินหลายระลอก 750 ครั้งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือบริเวณ Massif Songhang พื้นที่ราบสูงทางตอนใต้ของฝรั่งเศสและอ่าวบิสเคย์โดยใช้เครื่องบินรบประมาณ 50 ลำเครื่องบินขนส่ง 10 ลำหรือมากกว่านั้นและโดรนรวมถึงสังเวียนทางทะเลแอตแลนติกจะมีส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเช่นกันแบบฝึกนี้ยังมีองค์ประกอบที่เสมือนจริงที่รวมเข้ากับพลวัตของสถานการณ์สิ่งที่อาจเกิดขึ้นบางอย่างเป็นการจำลองด้วยคอมพิวเตอร์และสิ่งเร้าเสมือนจริงโลกไซเบอร์อวกาศข้อมูลข่าวสารจะถูกเล่นในจักรวาลเฉพาะกิจที่แยกออกจากโลกแห่งความจริงภายใต้กรอบการละอวกาศที่เหมือนจริงนี้ระยะสุดท้ายของ Orion มีจุดมุ่งหมายหลัก 3 ประการเพื่อดำเนินการปฏิบัติการที่มีความเข้มข้นสูงกับศัตรูที่เข้าคู่กันอย่างเท่าเทียมเพื่อรวมผลปฏิบัติการเข้ากับทุกสภาพแวดล้อมและทุกพื้นที่และเพื่อให้สามารถรวมพันธมิตรและกองกำลังร่วมรบเข้าสู่การดำเนินกลยุทธ์เผยแพร่เมื่อ 24 เมษายน 2023 U.S. Army ถ่ายภาพโดย Staff Sergeant Jacob Dunlap
เรียบเรียงและแปลโดย วนาลี ฮันเตอร์